ปลาที่เกิดมาพร้อมกับไฟฉายส่วนตัว เจ้าปลาตกเบ็ดหรือ Anglerfish นี่แหละคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์ที่สุดในมหาสมุทรลึกมันอยู่ในระดับความลึกที่แสงอาทิตย์ไปไม่ถึงแต่ธรรมชาติสร้างหลอดไฟส่วนตัวให้มันที่อยู่บนหัวของมันมีอวัยวะพิเศษเรียกว่าเอสคาซึ่งเรืองแสงได้ด้วยกระบวนการไบโอลูมิเนเซนซ์หรือการเรืองแสงทางชีวภาพไฟนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามนะคะมันใช้ล่อเหยื่อที่ว่ายน้ำเข้ามาใกล้และเมื่อเหยื่อตกหลุมพรางปากใหญ่ๆของมันก็พร้อมที่จะงับในพริบตาถึงเจ้าปลาตกเบ็ดจะดูน่ากลัวแต่มันก็เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในทะเลลึกน่าทึ่งไหมล่ะคะธรรมชาติเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์แล้วเพื่อนๆล่ะคะอยากสำรวจใต้ทะเลลึกเพื่อเจอเจ้าตัวนี้หรือเปล่าฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะธรรมชาติสร้างสรรค์แต่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ